got me for life. สวัสดีค่ะกลับมาพบกับหนูนาอีกแล้วนะคะวันนี้นะก็มาในลุคแน่นๆปังๆแบบนี้นะคะแน่นอนว่านะก็มาทำ how to ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะในลุคโทนอบอุ่นนะคะโดยลุคนี้นะคะน่าจะเน้นสีน้ำตาลนะคะสีน้ำตาลอมส้มนะคะสีส้มแล้วก็สีคอปเปอร์นั่นเองนะคะซึ่งลุคนี้เนี่ยช่วงนี้นะแต่งบ่อยมากนะคะแต่งทุกวันเลยแล้วก็มีเพื่อนๆเนี่ยรีเควสต์ลุคนี้เข้ามากันเยอะมากนะคะว่าอยากดู how to นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะคะก็สำหรับใครที่อยากดูแล้วนะคะว่าลุคนี้เนี่ยจะแต่งยังไงไปดูกันเลยค่ะขั้นตอนแรกนะคะนะก็จะเตรียมผิวด้วยเมเลสก้าพาร์มทาวน์ฟาวเดชั่นพรามเมอร์ลงให้ทั่วใบหน้าเลยค่ะตัวนี้นะคะจะช่วยกระชับรูขุมขนทำให้ผิวชุ่มชื้นและที่สำคัญนะคะยังทำให้เมคอัพติดทนและไม่เป็นคราบระหว่างวันอีกด้วยค่ะต่อมานะคะใช้เมเลสก้าเลิฟลี่ชิมเมอร์เมคอัพเบสนะคะนะใช้ลงบริเวณที่คำเช่นใต้ตาหรือว่ารอยแผลเป็นจากสิวเพราะตัวนี้นะคะเนื้อของเขาจะมีชิมเมอร์สีชมพูที่ละเอียดมากๆช่วยกระจายแสงทำให้หน้าดูสว่างขึ้นมานั่นเองค่ะตัวต่อไปนะคะลงรองพื้นด้วย Maleska Excellent Covering Skin Perfecting Foundation นะใช้สี23สี Soft Beige นะคะลงให้ทั่วใบหน้าเลยค่ะใช้แล้วพอดีกับผิวไม่วอกไม่ลอยสาวผิวแทนใช้ได้แน่นอนค่ะตัวนี้ปกปิดดีนะคะคุมมันกันน้ำกันเหงื่อเหมาะกับอากาศบ้านเรามากๆค่ะและใช้รองพื้นเบอร์21สี Light Nude สีนี้เป็นสีที่ขาวกว่าผิวหน้านะคะนาเลจะใช้ลงไปบริเวณใต้ตาแผ่นคอนซีลเลอร์เพื่อปกปิดรอยค้ำของเรานั่นเองค่ะเซตทุกอย่างที่ลงไปด้วยแป้งผสมรองพื้นของ Maleska เบอร์23สี Soft Beige นะคะและใช้พับลงบริเวณ T-zone หรือว่าบริเวณที่อยากปกปิดเป็นพิเศษและใช้แป้งปัดวนๆบริเวณอื่นจะได้ดูปกปิดแบบธรรมชาตินั่นเองค่ะเขียนคิ้วด้วย Maleska Perfect Brow Pencil และใช้สี Drip Brow นะคะเขียนตามทรงที่ชอบเลยค่ะเสร็จแล้วนะคะใช้ด้านที่เป็นแปรงเกี่ยบริเวณหัวคิ้วเพื่อเบนให้คิ้วดูฟุ้งและดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นค่ะขั้นตอนการแต่งตานะคะเราจะใช้เมเลสก้าชิค Color Blush สีแทนเจอรีนนำมาทาเหนือบริเวณที่เราคัดเบ้าและลงมาถึงบริเวณขอบตาด้านล่างค่ะต่อไปใช้เมเลสก้าฟินิชชิ่งเพลชพาวเดอร์สีบรอนซ์มาคัดเบ้าบริเวณกระบอกตาและใช้อายแชโดว์สีน้ำตาลเข้มลงบริเวณหางตาเป็นรูปตัว V และเบนมาถึงขอบตาด้านล่างค่ะสุดท้ายใช้อายแชโดว์เนื้อชิมเมอร์สีคอปเปอร์ลงไปบริเวณเปลือกตาด้านบนและบริเวณกลางตาล่างแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะปิดตาด้วยเมเลสก้า Perfect Liquid Eyeliner เขียนโดยวิงเลยไปที่หางตาเล็กน้อยตัวนี้เส้นเล็กคมมือใหม่ก็สามารถเขียนได้อย่างง่ายดายเลยค่ะดัดขนตาทั้งสองข้างเลยค่ะต่อมานะคะใช้เมเลสก้าลองลัชไฟเบอร์มาสคาร่าปัดทั้งขนตาบนและขนตาล่างเลยนะคะเนื่องจากหน้าผมเข้มก็จะนำเจ้าตัวนี้เนี่ยมาปัดที่ขนคิ้วเพื่อจัดทรงคิ้วให้ดูเป็นระเบียบและก็สวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะเสร็จแล้วก็ปิดขนตาปลอมได้เลยค่ะต่อมานะคะใช้เมเลสก้าฟินิชชิ่งเพลสพาวเดอร์สีบรอนซ์เหมือนเดิมนะคะนำมาเช็ดยิ่งบริเวณกรอบหน้าและรอบบริเวณสันจมูกเพื่อทำให้หน้าดูชัดและมีมิติมากยิ่งขึ้นค่ะปัดแก้มด้วยเมเลสก้าชีคคัลเลอร์บลัชสีแทนเจอรีนปัดบริเวณหนกแก้มเลยค่ะ
แต่ไม่ควรปัดต่ำเลยลงมากว่าจมูกของเรานะคะเขาจะทำให้แก้มดูย้อยและดูหน้าใหญ่ขึ้นค่ะเสร็จแล้วปัดไฮไลท์ด้วยเมเลสกาฟินิชชิ่งเพลสพาวเดอร์สีไลท์ปัดไปบริเวณที่อยากให้เด่นเล่นกับแสงเช่นหน้าแก้มสันจมูกกระจับปากใต้คิ้วและหัวตาค่ะขั้นตอนสุดท้ายนะคะทาลิปด้วยมาเลสกาสปีกเวลเวตลิปสีชอร์เบตเป็นสีส้มอมน้ำตาลค่ะสีนี้สวยมากปกปิดดีเลยค่ะติดทนแต่ไม่แห้งสาวๆปากแห้งต้องเลิฟแน่นอนI don't need a handhold, even when the night is cold. I got that fire in my soul. I don't need anything to get me through the night, except the beat that's in my heart. Yeah, it's keeping me alive. I don't need anything to make me satisfied. Yeah, you just get the good. It gets me, it gets me every time.สำหรับวันนี้นะคะหนูนะขอตัวไปก่อนแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย